ฝายน้ำล้นปีนี้น้ำน้อยกว่าปีที่แล้วฝนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปกตินี่น้ำจะเยอะแล้วก็มีคนมาอันนี้ปลาจับปลาจะปลายเดือนกันยาเลยอ่ะน้ำน้อยถือว่าน้อยบรรยากาศธรรมชาติค่ะ